ล่สดเป็นตู้ ไม่จะเอาไว้ไปลงติ๊กต็อกเห็นเขาถ่าย ไม่ดูคนสับก็ยังไม่แก่เท่าไหร่นะไม่หรอก แม่นบอกงานสั้นสูง